วันนี้อิงมาขึ้นรถไฟที่จองยากและหรูที่สุดในอังกฤษครับ British Pullman รถไฟสายประวัติศาสตร์สุดไอคอนิกอายุ100 ปีที่น้อยคนจะมีโอกาสได้นั่งสัมผัสชานเมืองอังกฤษที่สวยงามระหว่างจิบแชมเปญและทาน Michelin Star Fine Dining บนขบวนรถไฟที่ต้อนรับแขก VIP อย่าง Queen Elizabeth มาแล้ววันนี้เนี่ยเราจองขบวนพิเศษที่จัดแค่ช่วงสิ้นปีจะพาเราย้อนอดีตไปยุครุ่งเรืองของการเดินทางด้วยรถไฟระหว่างเดินทางจากลอนดอนไปตลาดคริสต์มาสที่เมืองบาธเมือง UNESCO Heritage ของโลกราคาตั๋วทั้งหมดเนี่ย 50,000 กว่าบาทถ้าดูจบแล้วช่วยบอกด้วยนะครับว่าเพื่อนๆจะนั่งกันไหมวันนี้เราอยู่กันที่ลอนดอนเลยนะครับที่สถานีรถไฟ Victoria Station เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรถไฟที่เขาบอกว่าเป็นรถไฟที่หรูหราที่สุดในอังกฤษแล้วนะครับชื่อว่า The British Pullman นะครับเอาละครับตามเสียงเฮฮาปาร์ตี้มาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอกับ Lounge Check-in ของ British Pullman เลยมีแชมเปญมีไวน์อุ่นให้ดื่มระหว่างรอขึ้นรถไฟสุดหรูนะครับส่วนตัวเนี่ยไม่เคยลองไวน์อุ่นเลยนะครับก็เลยขอมาแก้วหนึ่งก่อนเลยอร่อยมากเป็นเหมือนแอปเปิ้ลร้อนอ่ะวันนี้คือตั๋วของเรานะครับวันนี้ carriage ของเราชื่อว่า Lucille นะครับก็จะเห็นว่าเขามีอยู่หลายขบวนเลยนะครับแล้วแต่ละขบวนก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันด้วยเท่าที่เข้าใจนะครับก็คือบางขบวนก็เคยขนส่งคนสำคัญมากมายอย่างเช่น Queen Elizabeth นะครับหรือว่า Winston Churchill เช่นกันนะครับรถไฟในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด12ขบวนด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็นำขบวนโดยรถไฟ Queen's Messenger เป็นหนึ่งในแค่2ขบวนที่ใช้นำรถไฟหลวงของราชวงศ์อังกฤษนะครับวันนี้เนี่ยพวกเราอยู่กันใน Lucille นะครับเป็นขบวนที่สร้างขึ้นในปี1928เพื่อเป็นรถไฟขนส่งผู้โดยสาร First Class จากลอนดอนไปยังท่าเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกตอนนั้นนะครับพอนั่งปุ๊บเนี่ยก็มีพนักงานมาเสิร์ฟไวน์ผลไม้อีกแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นชาผลไม้ก็เลยดื่มอึกใหญ่ไปเลยเกือบสำลักเลยทีเดียวครับผ่านไปสักครู่หนึ่งเนี่ยรถไฟก็เริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเราจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงในการเดินทางไปตลาดคริสต์มาสที่เมืองบาธโดยใช้เส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์นะครับที่จะเห็นวิวชนบทอังกฤษที่น่ารักมากๆเลยรถไฟออกได้ไม่ทันใดนะครับพนักงานก็รีบวิ่งมาเสิร์ฟมิโมซ่าแชมเปญผสมน้ำส้มต่อเลยแต่ก่อนที่เราจะเริ่มพาทัวร์รถไฟกันเนี่ยเดี๋ยวขอแนะนำผู้ร่วมเดินทางในวันนี้อย่างเป็นทางการก่อนดีกว่าแนะนำตัวละครใหม่ก่อนนะครับอันนี้คือใครเอ่ย Hello ดื่มไปกี่แก้วแล้ว เขาเติมให้ไม่หยุดเลยอะคืออันเนี้ยน่าจะเป็นแก้วที่5แล้วเอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มทานบรันช์กันเนี่ยเดี๋ยวอิงจะขอพาทัวร์ในส่วนของขบวนรถไฟกันก่อนดีกว่า Lucille รองรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด24คนนะครับโดยมีที่นั่งที่เป็นห้องส่วนตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถนั่งด้วยกันได้4คนเลยไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่ดีเทลที่น่ารักเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะขบวนช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยเต็มไปด้วยของตกแต่งคริสต์มาสทำให้บรรยากาศเนี่ยดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับส่วนตัวผนังต่างๆเนี่ยก็จะทำมาจากไม้ฮอลลีวูดตกแต่งด้วยเทคนิคที่เรียกว่า marquetry เป็นการนำไม้ที่มีลายต่างกันมาตัดต่อใหม่ให้เกิดเป็นลาย Grecian นะครับหรือว่าลายกรีกเป็นเอกลักษณ์ของขบวน Lucille โดยเฉพาะเลยซึ่งพนักงานเขาบอกเองว่าทำโดยครอบครัวเดียวกับที่ทำผนังไม้ให้กับเรือไททานิกด้วยโอเคครับสดเครื่องดื่มไปหลายแก้วมากต้องขออนุญาตมาเยี่ยมห้องน้ำหน่อยแล้วประตูด้านหน้ามีฟอนต์กับดีเทลล็อกที่วินเทจมากเลยนะครับเข้ามาข้างในเนี่ยอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือพื้นที่เป็นลายหินโมเสกเก่าสวยสะดุดตามากๆเลยนะครับมีกระจกสไตล์ Art Nouveau เก๋ๆนะครับแล้วก็ชักโครกที่ไม่สามารถกดตอนที่อยู่สถานีได้เหมือนกับในไทยเลยนะครับเพราะเชื่อหรือไม่ว่าแม้แต่ที่อังกฤษเนี่ยเขาก็ปล่อยของเสียทุกอย่างขอย้ำว่าทุกอย่างนะครับลงบนรางรถไฟเลยแต่ว่าสบู่กับโลชั่นเนี่ยก็ใช้ของ Penhaligon's นะครับเป็นแบรนด์ลักชัวรี่เก่าแก่ของอังกฤษหอมมากๆเลยนะครับแต่ว่าขอไม่พลิกหลังกล่องดูส่วนผสมละกันเดี๋ยวจะมีเรื่องให้บ่นอีกยาวนะครับเอาละครับตอนนี้ก็คือหิวมากมาดูกันดีกว่าว่าบรันช์มีอะไรเสิร์ฟบ้างถึงจะเป็นเมนูที่เซตมาแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราต้องการอาหารพิเศษเนี่ยสามารถ request กับทาง British Pullman ล่วงหน้าได้เหมือนกันนะครับโต๊ะเราเนี่ยเขาเซตมาแบบสวยงามมากๆจานชามทั้งหมดถูกดีไซน์มาสำหรับรถไฟขบวนนี้โดยเฉพาะเลยตามสไตล์อังกฤษเนี่ยต้องเริ่มมือด้วยขนมปังตัดกำลังซะหน่อยเป็นขนมปังลูกเกดที่อร่อยมากนะครับอร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิตนี้ไม่เกินจริงด้านนอกกรอบมากแต่ว่าด้านในคือนุ่มหอมเนยสุดๆแค่จานแรกก็จะเป็นลมแล้วมาต่อกันที่ Battersea Brunch Bowl นะครับเป็นโยเกิร์ต
กราโนล่าแล้วก็เบอร์รี่ฤดูหนาวทานคู่กับซีรัปส้มกลมกล่อมมากๆเลยส่วนเมนคอร์สก็คือ Eggs Benedict ทำกับ Wiltshire Ham นะครับทานกับไข่ Poached Egg ไส้ไหล English Muffin กับ Hollandaise Sauce ที่ครีมมี่สุดๆบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน Eggs Benedict ที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยโอเคครับตอนนี้เราก็กินบรันช์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาหารอร่อยมากผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเมืองบาธแล้วเดี๋ยวทาง British Pullman เนี่ยเขาก็จะมีเวลาให้เราที่เมืองบาธแบบเดินเล่นไปมานะครับ3 ชั่วโมงก็มีตลาดคริสต์มาสแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเมื่อกี้อาหารอร่อยเปล่า I'm not used to this I'm so sorry อาหารอร่อยดีมีคุณภาพมีคุณค่าทางอาหารEggs Benedict อร่อยดีไอตัวแฮมอ่ะเขาบอกว่าแฮมอันนี้เขาได้มาจากที่คอร์นวอลแล้วไอตัวขนมปังมันจะเป็นแบบเหมือน toasted so it's quite crispy ก็อร่อยทั้งรถไฟเนี้ยมีแต่คนขาวนะครับแล้วก็เป็นผู้คนขาวแบบผู้ดีมากแต่งตัวดีใส่สูทกันมานะครับผู้หญิงก็แบบใส่เดรสสวยงามมันเป็นการเที่ยวที่เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเลยอะแล้วก็โดยเฉพาะที่อังกฤษอะรถไฟเก่าๆแบบเนี้ยมันเหมือนมันทำให้เราย้อนอดีตกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เที่ยวในแบบฉบับที่คนสมัยก่อนเขาก็เที่ยวกันอิงว่ามันคือคำนี้เลยทุกคน it's the journey not the destination นะครับไม่ได้แค่ขึ้นอยู่กับว่าเราเดินทางไปที่ไหนนะครับแต่ว่าเราเดินทางไปยังไงตอนนี้เราเพิ่งถึงที่บาธกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันอ่ะเดี๋ยวไปที่Christmas Market ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกินทีกันถ้าสมมติว่าไปทันนะโอเคสวยจังตรงนี้เป็นเหมือนน้ำตกใจกลางเมืองบาธแต่น่ารักมากเลยนะครับเป็นเมือง UNESCO Heritage ด้วยใช่ไหมจริงๆเคยมาแล้วแหละตอนเด็กๆแต่ว่าลืมไปหมดแล้วนะครับในสมัยที่ชาวโรมันปกครองเกาะอังกฤษเนี่ยเมืองนี้มีชื่อเสียงด้านน้ำพุร้อนแล้วก็สปามีบ่ออาบน้ำรวมแบบโรมันก็เลยได้ชื่อตามนั้นเลยว่าเป็นเมืองแห่งการอาบน้ำของชาวโรมันหรือ Bath เดินมาเรื่อยๆจนถึงสแควร์หลักของเมืองนะครับก็จะเจอกับตลาดคริสต์มาสเลยตั้งอยู่ข้างๆโบสถ์เก่าเลยมีร้านน่ารักเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อปากต่อคำต่อราคากันหน่อยดีกว่า A little bit Okay sure a bit of onions fine Ooh the caramelized onionsน่ากินมาก Thank you so much มาเป็นฟู้ดบล็อกเกอร์แล้วทุกอย่างเราต้องอร่อยไว้ก่อนอร่อยมากแกปลอมมากหอมมากตอนนี้กำลังไปร้านชื่อว่า Sally Lunch นะครับ Eating House ตั้งแต่ปี 1680 เลยคือมันเป็น traditional แบบ scone อ๋อ scone I love scones จิบชากินสโคนสักหน่อยแล้วก็ได้เวลาเริ่มเดินทางกลับไปสถานีรถไฟกันแล้วตกเย็นแล้วเนี่ยไฟคริสต์มาสทั่วเมืองสดใสแล้วก็เฟสติฟมากๆเลยเมื่อกี้กินจนอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอรถไฟขึ้นไปรถไฟกินอีกนะครับไม่ไหวแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วกี่โมงแล้วนะจะทุ่มหนึ่งwhat 4 โมงเอาใหม่4 โมง 10 นาทีแล้วนะครับเรากำลังรอรถไฟอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งกลับไปสถานีวิกตอเรียที่ลอนดอนอีกทีหนึ่งนะครับผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับรถไฟของเราก็กลับมาแล้วพอขึ้นมาถึงก็พบว่าโต๊ะของเราแปลงร่างเป็นโต๊ะ Fine Dining สำหรับมื้อเย็นเรียบร้อยแล้วมีขนมปังเนยกับแชมเปญรออยู่แบบเพียบพร้อมสวยอลังการสุดๆจะถ่ายไปให้แม่บ้านที่บ้านดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับมีของขวัญเล็กๆวางอยู่บนโต๊ะให้ด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนี่ได้มา2 อันนะคะเป็นที่แต่งต้นคริสต์มาสหลังจากรถไฟออกจากสถานีได้ไม่กี่นาทีเนี่ยก็เริ่มเสิร์ฟมื้อเย็นกันเลยนะครับสำหรับ appetizer เนี่ยก็จะเป็นแซลมอนหมักจิ้นกับทอนิกท็อปด้วยซอสเมยองเนสอินฟิวส์กับผักชีลาวที่ให้กลิ่นหอมนะครับเข้ากันได้ดีมากๆตอนแรกก็กลัวว่าเฮ้ยหมักเหล้าแล้วมันจะขมไหมเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่เลยแซลมอนสดเนื้อแน่นอร่อยมากหลังจากนั้นก็ตามด้วยเมนคอร์สเป็นสเต็ก dry age ส่วนซี่โครงราดด้วยซอสเกรวี่อิงว่าเขาแอบย่างเกินมีเดียมแรร์ตามที่สั่งไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังรสชาติดีมากเนื้อของเขาเนี่ยจะไม่ได้ละลายในปากเหมือนเนื้อญี่ปุ่นที่แทรกมันเยอะๆ
นะครับจะนุ่มแต่ว่ายังมี texture ให้เคี้ยวอยู่ส่วนตัวอิงแอบชอบแบบนี้มากกว่านะครับตอนนี้คืออิ่มมากท้องจะแตกแล้วแต่ยังมีเค้กช็อกโกแลตกับชีสเพลทอีกตอนแรกจะปฏิเสธแล้วนะครับแต่ว่าอากงที่เสิร์ฟเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ต้องลองเพราะว่าเป็นชีสดังจากทั่วทุกมุมของอังกฤษเลยก็เลยต้องแอบชิมสักนิดนึงนะครับแป๊บเวลาผ่านไปเร็วมากรู้ตัวอีกทีรถไฟก็กำลังเข้าสถานี Victoria Station แล้วยังไม่อยากลงเลยนะครับ And that's the magic of Christmas to me